รมประชากรนะครับหมายนี้หมายดังพอดีเมื่อเช้าวิ่งรถผ่านมาหมายโอ่งเดี๋ยวพี่กัดเดี๋ยวปักพอดีไม่เคยขับรถผ่านไม่ได้ลงไม่เคยได้ลงหน้าน้ำมาออกคิดออกอะไรเยอะอยู่ก็เลยขับรถมาเช้าผมแต่โมงแล้วครับก็เลยลองลงไปดูก่อนที่จะเปิดคลิปได้ประเด็นกับรถช่อนนะครับสายใหญ่นะครับจะเปิดคลิปนะครับลองดูครับไม่ค่อยได้ออกหมายครับเพราะว่าติดภารกิจการเดินทางจากที่ไหนมาทุกวันที่หนึ่งครับช่วงหลังมาก็คือ4-5 เดือนนี้ไม่ได้ว่าพบตรก็ไม่มีภารกิจก็เลยถือโอกาสขับรถมาเฟรมตรงเสาสื่อสารเนี่ยจะมีอยู่แล้วก็ตรงข้ามหมายก็จะเป็นโอ่งเรียงบางเรียงเลยไม่คิดว่ามันจะน้าลงกันไปหลายคลิปนะครับก็เลยลองดูครับในปนินมาเดี๋ยวมาดูครับปนินใหญ่ช่องรู้มาได้ไงครับโอเคครับรับชมครับนันชาแนลครับผมถึงของเปรมประชากรแล้วครับของเปรมรอตั้งนานเดี๋ยวตัวที่2ตัวที่ 3ครับตัวที่ 3ครับตัวนี้พึ่งโอเคครับผมกินไงฮะดูดไปเลยอ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไหนครับได้อยู่อันนี้ไซส์อยู่โอ้ใช้งานอยู่ครับหนีตัวนี้ใช้สวยเลยเกือบโลโลได้ครับครึ่งโลได้เกือบไม่ทันคันงงเลยเนี่ย
ได้ขอบคุณครับนะอันนี้ไอ้ปลานี่สวยงามมากเลย ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวนี้ ไอ้ปลาเผาเลย ได้อยู่เขาได้อยู่อ่ะลองดูอ่ะมาถึงแล้วครับกองเปรย์ประชากรอ่ะประชากร สวยงามปลาพีนะครับนี่มา3 ตัวเลย3 ตัวเลยครับปลาทีเลยครับปลาทีนี่แค่นี้โอ้โหไซส์แว้นครับไซส์แว้นครับนี่เรียกพี่มาฝั่งนี้ครับโอ้โหอยู่ฝั่งโน้นครับนี่ครับนี่ฮะฝั่งโน้นครับเที่ยงสวยงามอยู่สายแหวนปิดจับครับได้อยู่ครับได้อยู่ก็3-4 นิ้วได้อยู่ครับรวมหมายนะครับประมาณนี้ที่เราเรียกว่าบ้านอุเมื่อเช้าแวะมา8 โมงยังไม่มีใครลงก็เลยลงก็ได้อยู่เดี๋ยวให้ดูก็ประมาณนี้ฮะครับบ้านโน้นมาวิ่งเข้าเวิร์กพอยต์ครับบ้านโน้นบ้านนี้ออกรักสิตมอธรรมศาสตร์ผมก็จอดข้างนี้เลยจอดรถข้างนี้เลย2 โทรเท่ายอหญิง 5857เจอที่ไหนทักได้ครับนั้นชาแนลนี่ฮะนี่ลงตรงนี้เลยตรงนี้เลยฮะนี่มีเมื่อเช้าก็มีน้าลงตรงนั้นด้วยลงข้างบนเลยฮะตีข้างบนเลยไม่ลงไปข้างล่างก็มีน้าเขาทำบาร์ไว้อยู่นะครับแต่ผมตีข้างบนเลยนะประมาณนี้ฮะนานๆได้ออกหมายได้อยู่ครับปลาแต่กระชังก็ขาดแต่เอาใส่ถังโฟมไว้เดี๋ยวให้ดูปลานะครับผมปลาใส่กล่องโฟมพอดีกระชังขาดนี่ฮะไซส์โลเลยนะฮะนี่2 ตัว 3 ตัวนี่
ไอ้ตัวนี้ตัวแรกนี่ไม่ได้ตั้งฮะตัวนี้อันนี้ไซส์โลเลยครับนี่ตัวนี้นะฮะไซส์ใหญ่เลยฮะไซส์โลเลยนะครับนี่ฮะประมาณนี้ก็เอาใส่กระชังขาดก็เลยมาใส่กล่องโฟมแล้วก็ว่าอยู่8 โมงถึงบ่ายโมงมีปลาช่อน1 ตัวคิดคิวมาไม่รู้มายังไงนะครับโอเคครับ